เสียงทะเลก็เป็นการผ่อนคลายได้นะคะทั้งมองแล้วก็ฟังเสียงนะคะทำให้เราได้รู้สึกว่าผ่อนคลายแล้วก็จิตเราก็สงบลงไม่ว่าอยู่ที่ไหนถ้าเราสุขเราก็สุขนะคะ